วันนี้เราจะไปตะลุยกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนอนุสาวรีย์ เหมือนไม่ได้ใส่เสื้อ ใส่อยู่นะทุกคนอนุสาวรีย์ไป BTS เท่านั้นแล้วก็เดินเดี๋ยวจะพาเดินนะจ๊ะไปดูกันก็เรียนไหนนะตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะครับ ตอนนี้เราออเดอร์ไปชามละ16 บาท เราสั่งไปแล้ว15ใช่ไหม15แต่เราสั่งเป็นเล็กเส้นเล็กน้ำตกหมดเลย35แล้วตอนนี้ก็มีแคบหมูอีกแคบหมูมาแล้วอีก2 ชาม ซึ่งถ้าเราสั่ง20บาทเขาจะแถมโค้กนิดฟรีมาดูกันว่าเราจะกินได้หรือเปล่าตอนนี้ก็นั่งรออาหารไปก่อนนะครับคิวยาวมากนี่จ้ะก๋วยเตี๋ยวเรือของเราทั้งหมด10 ชามเอ้ยยังเหลืออีกมาแล้ว